ฤดูใบไม้ผลิปี 2007 บทที่ 18 เช้าวันรุ่งขึ้น ยูคิตื่นขึ้นมาพร้อมอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงปวดเหมือนกระโหลกจะแตกเป็นเสี่ยงๆนอกจากนั้นยังปวดกระเพาะไม่น้อยไปกว่ากัน เกิดมาก็เพิ่งเคยเป็นแบบนี้ครั้งแรก เท่าที่เคยได้ยินมาน่าจะเป็นอาการที่เรียกกันว่าเมาค้าง ความทรงจำของเมื่อคืนมีถึงแค่ช่วงที่ดื่มไวน์หมดไป รู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้วทำไมถึงนอนอยู่บนเตียงได้ก็ไม่รู้ บางทีเขาคงพาตัวเองขึ้นมานอนบนเตียงทั้งที่ไม่รู้สึกตัว ก็ยังดีที่ดูเหมือนจะไม่เป็นหวัด ยูคิดื่มน้ำมะเขือเทศระหว่างนอนแช่น้ำร้อนในอ่าง แต่ลิ้นกลับไม่รู้รสชาติเอาเสียเลย อาการปวดศีรษะดูจะหนักหนาขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกับความเจ็บปวดตามเนื้อตัวที่ยังไม่บรรเทาลงตั้งแต่เมื่อวานเขาออกจากบ้านเร็วกว่าปกติครึ่งชั่วโมงตั้งใจไปเตรียมการสอนของวันนี้ที่โรงเรียนเนื่องจากความเจ็บป่วยทางประสาทและร่างกายที่สั่งสมมาตั้งแต่เมื่อคืนไม่ได้ทรุดหนักถึงขั้นที่เคยกังวลคิดว่าวันนี้ตัวเองยังพอไปทำงานไหวจึงตั้งใจจะไปเตรียมการสอนที่โรงเรียนขณะเดินทางด้วยรถไฟฟ้าใจก็นึกถึงปัญหาหนักอกที่รออยู่ข้างหน้าพอถึงโรงเรียนแล้วแค่คิดว่าจะพูดคุยกับหัวหน้าคอนโดอย่างไรความหนักใจก็ถาโถมเข้ามาอีกระลอกเมื่อวานเขาถูกรบเร้าให้ไปตามเด็กมาโรงเรียนวันนี้คนสั่งต้องมาถามไถ่ติดตามผลลัพธ์แน่ๆถึงจะถูกซักไซไล่เลียงอย่างไรก็บอกความจริงไม่ได้เด็ดขาดถ้าบอกแล้วก็มีแต่พังกับพังเท่านั้นคิดพลางกำมือแน่นสภาพความบอบช้ำเมื่อคืนโดยเฉพาะทางประสาทดูเหมือนจะยังสร้างความผิดปกติให้ตัวเองอยู่มากนอกจากนั้นยังมีอาการเมาค้างที่เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกยูคิเดินลากเท้าเข้าประตูโรงเรียนด้วยสภาพร่างกายที่ทรุดโทรมเต็มที่พอมาถึงห้องพักครูเขาถอดสูทพาดไว้กับพนักเก้าอี้แล้วปลดกระดุมเสื้อเม็ดบนตอนนั้นเองที่ครูผู้หญิงโต๊ะข้างๆส่งเสียงทักขึ้นอรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์ทาจิบานะเป็นอะไรหรือเปล่าคะสีหน้าไม่ดีเลยเธออายุมากกว่ายูคิหลายปีสีหน้าท่าทางแสดงออกถึงความห่วงใยจริงจังอรุณสวัสดิ์ครับรู้สึกว่าเป็นหวัดนิดๆนะครับงั้นเหรอคะปีนี้หวัดระบาดต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะรีบหายเร็วๆเพื่อพวกนักเรียนด้วยขอบคุณครับผมจะรักษาสุขภาพให้มากๆหลังจากตอบไปตามมารยาทจึงเริ่มคิดได้ว่าสีหน้าของตัวเองคงดูแย่จริงๆหัวหน้าจะสงสัยหรือเปล่านะถ้าเป็นไปได้ก็อยากไปนอนพักที่ห้องพยาบาลแต่โชคร้ายที่วันนี้มีสอนตั้งแต่คาบแรกหลังจากเตรียมการสอนเรียบร้อยยูคิตรงไปยังชั้นเรียนของปี1ห้อง Aเปิดประตูเลื่อนเข้าไปแล้วก็ทักทายเด็กๆในชั้นตามปกติแต่เมื่อเงยหน้าขึ้นหลังจากวางหนังสือในอ้อมแขนลงตอนนั้นเองที่เผลอสะดุ้งเฮือกในบรรดานักเรียนที่นั่งอยู่มีใบหน้าที่ไม่คาดคิดว่าจะได้เห็นทาคาโอะจินงูจิเจ้าตัวท่าทางไม่ยินดียินร้ายนั่งอยู่แถวหลังสุดข้างหน้าต่างผู้ชายที่เขาไม่อยากเจอมากที่สุดนั่งกอดอกพิงเก้าอี้สายตามองมาหน้าห้องขาดเรียนติดต่อกันมาตั้งเดือนกว่าแท้ๆการที่เด็กคนนั้นเข้าเรียนในคาบเช้าอาจเป็นครั้งแรกตั้งแต่เข้ามาเรียนที่นี่ก็เป็นได้เมื่อเห็นฝ่ายนั้นอยู่ในชุดเครื่องแบบนักเรียนยิ่งให้รู้ว่าเจ้าตัวเป็นแค่เด็กอายุ16 ปีเหงื่อเย็นๆที่หน้าขยะแขยงไหลซึมเต็มแผ่นหลังทำไมวันนี้ถึงไม่ขาดเรียนทำไมกันในใจร้องตะโกนเช่นนั้นพอเผลอมองไปก็เห็นนายตาดำจ้องกลับมาสายตาประสานกันเข้าอย่างจังก่อนที่ยูคิจะทำเป็นมองไปทางอื่นความทรงจำเมื่อวันก่อนผุดขึ้นในหัวเป็นฉากๆทั้งที่ไม่อยากจะนึกถึงมันเลยเขาพยายามเมินเฉยต่ออาการแข้งขาสั่นหลังตวัดสายตาหลบจินมูจิแต่จะไม่มองไปทางนักเรียนตลอดคาบเรียนย่อมเป็นไปไม่ได้ตอนนี้เป็นชั่วโมงเรียนที่ต้องรับผิดชอบทำใจดีๆจะหวั่นไหวแค่ไหนก็ต้องซ่อนความรู้สึกให้มิดชิดยูคิปรับสีหน้าให้เรียบเฉยที่สุดปลายนิ้วสั่นระริกกระชับกรอบแว่นตาให้แนบกับใบหน้างั้นก็เริ่มเรียนกันเลยเขาเค้นเสียงแหบแห้งออกจากลำคอแล้วจึงหันหน้าเข้ากระดานดำมือกำช็อกแน่นประมาณครึ่งนาทีที่ได้แต่ยืนหน้าซีดอยู่หน้ากระดานจากนั้นจึงนึกถึงเนื้อหาของการสอนวันนี้ก่อนจะเริ่มเขียนโจทย์ลงไปกระทั่งระหว่างที่เขียนยังรู้สึกถึงสายตาของจินงูจิที่จ้องมองแผ่นหลังทำให้ใจไม่ยอมสงบเสียทีสายตาที่เหมือนปลายเข็มคอยทิ่มแทงมีผลให้หยิบจับอะไรผิดพลาดไปหมดหลายครั้งที่ทำพลาดจนถูกนักเรียนติงตัวหนังสืออ่านยากบ้างลบกระดานเร็วเกินไปบ้างถูกว่าทำนองนี้หลายครั้ง40 นาทีผ่านไป
ทันทีที่หมดคาบเรียนยูคิก็รีบเพ่นออกจากห้องทันที เหนื่อยชะมัด พอทิ้งตัวนั่งบนเก้าอี้ของตัวเองในห้องพักครู สักครู่ก็มีมือมาตบไหล่ทาจิบานะคุง เสียงแหบเป็นเอกลักษณ์พอหันไปมองก็เห็นใบหน้ายิ้มแย้มของคอนโด หัวหน้า ได้ยินแล้วละเขามาโรงเรียนแต่เช้าเลยเธอโน้มน้าวได้สำเร็จสินะ ฟังแล้วเหมือนถูกวัตถุแข็งๆกระแทกเข้ากลางท้อง ขณะที่คอนโดยิ้มกว้างทำดีมาก ถึงจะถูกชมด้วยสีหน้ายิ้มแย้มยินดี แต่เขากลับไม่สามารถตอบรับได้เลย ต่อไปก็ฝากด้วยนะ คอนโดเดินออกจากห้องหลังจากตบไหล่ให้กำลังใจอีกครั้ง ยูคิมองตามด้วยท่าทางคล้ายกับวิญญาณหลุด ครู่ใหญ่ผ่านไปจึงร้องขึ้นอย่างเพิ่งนึกได้อะแต่ถึงจะลุกมองไปรอบๆห้องก็ไม่เห็นร่างของคอนโดแล้ว ตั้งใจจะขอร้องให้เปลี่ยนอาจารย์ที่ปรึกษา แต่สุดท้ายก็ลืมพูดจนได้ ไหนๆก็ทำให้จินงูจิมาโรงเรียนได้แล้ว หลังจากนี้จึงตั้งใจจะใช้เป็นเหตุผลขอย้ายไปอยู่ฝ่ายปกครองเพื่อติดตามนักเรียนที่ขาดเรียน ตอนนี้เป็นจังหวะเหมาะที่จะพูดเรื่องนั้นแล้วแท้ๆจะวิ่งตามก็สายไปแล้ว จะว่าไปเรื่องแบบนี้ก็เหมือนสวิตช์ไฟฟ้าที่ต้องเปิดปิดเป็นเวลานั่นเองยูคิทิ้งตัวกลับลงบนเก้าอี้ยกมือกุมใบหน้า บ้าชะมัด